สำหรับผมแล้วไบโอเคมิสที่ไม่ยอมอัพเคลือบให้เพื่อนเป็นไบโอเคมิสที่เสียชาติเกิดในละคุณแผ่นดินเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไมไอ้เนรคุณแผ่นดินข้าพเจ้าเนรคุณแผ่นดินตรงไหนหรือท่านพี่เอ้ยโยสวัสดีครับอยู่กับผมเชลเล็กวันนี้ก็จะมาแชร์บิวไบโอเคมิสสายย่าที่ผมเล่นอยู่ในช่วงนี้ในกิจกรรม Dimension Deal นะครับสกิลที่อัพก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วที่2ผมจำไม่ได้อัพเคลือบอันนี้นะจะไปอัพของ High Class เลยก็คือ Survival Food Survival Food จะทำการป้องกันอาวุธหลักอาวุธรองเกราะแล้วก็แอ c เซสซอรี่ของเรานะครับซึ่งจะเป็น 4 ส่วนแต่ว่าตอนนี้ไบโอเคมิสทำของแตกได้แค่ 2 ส่วนเท่านั้นซึ่งก็คืออาร์เมอร์แล้วก็โคกยังไม่สามารถทำลายชิ้นส่วนอื่นๆของตัวละครของเราได้นะครับเพียงแค่ทำลาย 2 สิ่งนี้ได้ก็ทำให้ปาร์ตี้เราได้ดีเบตมาอีกมหาศาลเลยเช่นกันนะตอนแรกๆผมก็พยายามที่จะสแปมสกิลเดมอนเทชันคิดไปว่ามันจะทำให้ของแตกได้แต่ว่าลองไปทดสอบดูอีกรอบแล้วก็ทั้งในรายละเอียดสกิลเองหรือว่าจะเป็นใช้จริงเนี่ยก็ไม่สามารถทำของแตกได้นะครับสกิลนี้สกิลที่ทำของแตกได้ก็จะมีแค่เอซิดเทเลอร์เท่านั้นเองไม่รู้ว่าอาชีพโลกจะสามารถปลดของได้หรือเปล่ายังไม่ได้ลองย้ายไปดูเลยนะครับถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าโลกสามารถทำลายของแตกชิ้นส่วนอื่นได้หรือเปล่าเหตุผลที่ผมไม่ได้อัพขวดของไอคาร์ดนะครับเพราะว่ามันอิงดาเมจจากวิทค่อนข้างเยอะแล้วก็สเต็งด้วยแค่ปาสกิลจากเอซิดเทเลอร์เนี่ยเราก็วิ่งตามศัตรูแทบจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับถ้าบางง้างปาเอซิดเดมอนเทชันอีกเนี่ยยิ่งจะตามไม่ทันเลยในขณะที่ทุกคนมีมูลหมดแล้วระยะเวลาในการไล่ของสกิลเอซิดเดมอนเทชันในสายย่าเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มค่านะครับกดสกิลย่าแล้วก็วิ่งไถบวกกับสกิลเมนดาโกล่าดีกว่าซึ่งทำดาเมจ1วิจะได้ประมาณ 1,400% นะครับซึ่งค่อนข้างเยอะเลยถ้าคิดดาเมจแบบคร่าวๆนะครับทุกวินาทีของสายย่าก็จะทำดาเมจ 1,400 บวกกับ 1,600 ก็ 3,000% แต่ว่าต้องระยะใกล้นิดนึงนะซึ่งสำหรับผมเพียงพอแล้วที่จะทำดาเมจณปัจจุบันสกิลนี้ถ้าโชคดีถ้าศัตรูอัพวิทก็จะทำให้ดาเมจของเอซิดเทเลอร์เราแรงขึ้นอีกก็ติดไว้ได้นะครับสกิลนี้สกิลย่าเขียวของเราก็ฟื้นเลือดเท่ากับ 5% ของ Max HP ใน PVP ที่เลือดเราคูณไปค่อนข้างเยอะเนี่ยสกิลนี้ก็มีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะครับแต่ว่าคูลดาวน์ในฉาก PVP ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะเป็น 15 วิเนื่องจากตอนนี้ไบโอเคมิสทำของแตกได้แค่ 2 ชิ้นเท่านั้นจริงๆจะอัพเป็นสกิลนี้ก็ได้นะครับ All Chemistry Weapon Protection เพราะว่าสกิลนี้จะเคลือบได้ค่อนข้างไกลกว่ากับแอนิเมชันไวกว่ามากๆแล้วก็ระยะเวลานานกว่านะครับแต่ว่าจะใช้สกิลพอยท์ที่มากกว่าเพราะว่าเราต้องไปอัพของสกิลพาร์ท2ก่อนเพื่อที่จะมาอัพพาร์ท3ได้ก็อาจจะทำให้สกิลพอยท์ไม่พอไม่ได้อัพยากก็ได้ความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างของสกิล Survival Food เนี่ยก็คือทุกๆ14วินาทีเราจะออกจากสถานะผิดปกติทันทีนะครับแล้วก็ภายใน6วินาทีนั้นเราจะไม่ได้รับ CC อะไรอีกเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกใบบอร์ดสตันอะไรพวกนั้นนะครับแถมป้องกันอุปกรณ์ของเราเนี่ยทั้งหมด4ส่วนด้วยสกิลออโต้ที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับเมดอลที่อัพตอนที่เล่นสายย่าใน Dimension Deal นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ M Max Tag Base Wisdom P Damage Reduction M Damage Reduction นะครับถั่วกันไปอาวุธในตอนที่เล่น Dimension Deal ในคลิปล่าสุดที่ลงไปนะครับจะใช้เป็นสไปค์เพราะว่าต้องการคริเลสกับคีดาเมจเลสเพราะว่าตอนนี้อาชีพกิโยหรือว่าธนูเนี่ยตีแรงมากๆเลยนะครับเลยต้องการคีสักหน่อยเพื่อมาป้องกันไม่ให้เราโดนดาเมจฟรีๆแต่ว่าพอเจอเวทก็จะค่อนข้างหนักอยู่อาจจะต้องไปหาการ์ดหรืออะไรมาเพิ่มเติมทีหลังแต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างโอเคเหตุผลที่ไม่ได้ใช้แพลนเพราะว่าบิลวูดแพลนต้องการสกิลเคลือบคลาส2เพื่อที่จะได้รับเอฟเฟกต์ที่สมบูรณ์แบบของตัวอาวุธมันนะครับแต่ว่าเราจะเสียสกิลพอยต์ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ใช้นะถ้าเราใช้สกิลเคลือบคลาส2เพื่อนๆเราจะได้ P Damage M Damage Reduction อีก 10%ซึ่งเอาจริงๆก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วเจ้า Hell Pan อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Damage จะมากกว่า Hell Pan ปกติมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวลองให้ดูก็ได้บิลโลนะครับจะใช้เป็นวาคารี่เพราะว่าเราต้องการ Damage ธาตุมาป้องกันสักนิดหน่อยอย่าง Water นี้ก็กันสกิล Storm Cut ของวิสาดได้ไฟนี่ก็กันพวก Meteor อะไรพวกนี้นะครับหรือให้อยากได้ฮิลแรงก็ใส่ Immunize อันนี้ไปได้นะบิลเซตก็จะเป็น Goblin นะครับเอาดาเมจกันธาตุเหมือนกันเพราะว่าเราต้องเล่นค่อนข้างใกล้นะจะใส่สปินเพื่อไปโดนไถ่ก็ส่วนตัวแล้วไม่แนะนำเท่าไหร่แต่ว่าลองดูได้นะประดับจะใช้เป็น Expert Ring นะครับเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่า Biochemist เนี่ยเป็นอาชีพที่กดสกิลค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็เลยต้องการ Global Cooldown สักนิดหน่อยมาหมุนหลอดให้มันไวขึ้นนิดนึงก็เอาถึงแม้ว่าผมจะมีบาท Unity แต่ว่าบาทจะใส่สกิลเต้นที่เป็นสกิลฮิลอย่างเดียวไม่ได้ใส่ที่ลด Global Cooldown เลยตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่าดาเมจขาดมากมายนะ
นี่เห็นไหมฮะถึงแม้ว่าผมจะวางพื้นไฟซึ่งผมไปติดมาจากเวอร์ชันเก่าว่ามันสามารถที่จะทำลายอุปกรณ์ส่วนอื่นได้แต่ว่าในเวอร์ชันนี้เราสามารถทำลายได้แค่เกราะกับผ้าคลุมเท่านั้นนะครับอาวุธอะไรไม่สามารถทำลายได้นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างแย่สำหรับไบโอเคมิสนะนะครับดาเมจที่อิงจากวิทย์ค่อนข้างเยอะถ้าศัตรูไม่อัพวิทย์เลยดาเมจก็จะไม่มีอย่างในคลิปที่ผมเคยทำไปนะแล้วแมนดาโกล่าเองก็ถึงแม้จะดาเมจค่อนข้างแรงแต่ว่าดีบัฟของมันติดค่อนข้างยากมากๆ 30% ที่ว่าแทบจะไม่ติดเลยเห็นไหมติดทีเดียวโยน1 ครั้งสกิลติดแค่ทีเดียวบางทีก็ไม่ติดเลยสกิลแมนดาโกล่าของไบโอเคมิสเป็นสกิลที่ดีบัฟโหดมากๆครับลดอินเพิ่ม global cooldown ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างจริงของแมนดาโกล่าเนี่ยก็คือสตันศัตรู3 วินาทีทุกครั้งที่สแต็กครบ10 สแต็กแล้วก็ล้างบัฟที่มีประโยชน์บนตัวศัตรูออกไปด้วยอย่างสมมุติถ้าเราเคลือบอยู่อย่างนี้เราโดนแมนดาโกล่า10 สแต็กมันก็จะสามารถลบบัฟอย่างบัฟเคลือบอะไรพวกนี้ออกได้นะครับหรือว่าบัฟพระต่างๆแต่ว่าตอนนี้เนื่องด้วยสแต็กมันขึ้นผิดปกติค่อนข้างมากนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมนดาโกล่ามันเป็นเหมือนตอนที่แมนดาโกล่ามันใหม่ๆก็คือมันไม่ขึ้นเลยนะเจ้าสแต็กของสกรีมเนี่ย 30% แต่ว่าผมปามา 3-4 ครั้งแล้วมันขึ้นมาแค่สแต็กเดียวเองซึ่งมันผิดปกติมากๆหวังว่าเขาจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะออฟแมวที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ PVP อันนี้ไม่ได้แก้อะไรเลยนะเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครกายภาพเต็มที่นะครับก็เลยไม่ได้ทำออฟแมวเพิ่มเติมอะไรนะมายังไงก็ใช้อย่างนั้นไปเลยอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าอาชีพพวกคริติคอลเนี่ยค่อนข้างโหดก็เลยเลือกออฟแมวในส่วนของหน้าเนี่ยเป็นคริกับลักไว้ยังไม่สามารถหาการคริได้3 ช่องก็ใส่ประมาณนี้ไว้ก่อนกันคริอันนี้ก็เป็นกันครินะครับออฟแมวก็เมจิกกันคริแต่จริงเวทค่อนข้างแรงนะครับก็อาจจะสลับไปใส่ M Damage Reduction ด้วยได้เหมือนกันนะแล้วแต่โพซิชันของทุกคนนะครับประมาณนี้การ์ดที่ใส่นะครับก็จะเป็นกันธาตุตอนนี้เปลี่ยนมาใส่เจ้ากันธาตุเพิ่มขึ้นนะการ์ดอาวุธตอนนี้ได้เหมืองมาแล้วไม่รู้ทุกคนได้การ์ดอะไรกันไปบ้างหรือยังส่วนการ์ดโล่พยายามที่จะหากบแดงให้ได้2 ใบอยู่ครับตอนนี้ก็เริ่มเก็บมาเรื่อยๆแล้วอันนี้ไว้กันซอนะครับ Wind Reductionการ์ดผ้าคลุมจริงๆอีกใบหนึ่งก็อยากลองใส่การ์ดกันน้ำเหมือนกันนะเพราะว่า Storm Guard จากวิสาดเองก็แรงมากๆเลยการ์ดรองเท้าการ์ดแหวนนี่จริงๆอาจจะเปลี่ยนไปใส่อย่างอื่นแทนก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้วางพื้นไฟบ่อยขนาดนั้นแล้วก็ตอนนี้แต่ว่าไม่มีการ์ดใส่ก็ใส่เป็นแบบนี้ไปก่อนโฮลองตราบใดที่เรายังไม่มีมายาเพอร์เพลนะครับก็สามารถใช้ได้ยาวๆการ์ดหัวการ์ดหน้าดาเมจขนาดกลางนะครับ2 ใบการ์ดปากก็จะใส่เป็นกันเดมิฮิวแมนนะรอทำด็อปเปอร์ต่อไปในอนาคตครับการ์ดหลังกับการ์ดชุดคอสตูมยังไม่มีนะปัจจุบันเมาส์อีควิปที่อัพตอนนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างก็อัพไว้นิดเดียวเปิดเพื่อที่จะเอา M Damage Reduction ลดลง 4% ขวาล่างเปิดเพื่อที่จะเอาดาเมจต่อขนาดกลาง 4% ไว้นะครับขนนกที่ใช้ก็จะเป็นเซตเดียวกับเซต PVP ของสายกายปกติเลยไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับก็จะประมาณนี้ก็คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วผมนึกไม่ออกแล้วผมจะพูดอะไรต่ออีกดีก็ถ้าสงสัยว่าบิลนี้เล่นประมาณไหนอะไรยังไงเดี๋ยวแปะคลิป Dimension Deal ไว้ให้ดูนะครับส่วนถ้าใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยไปแล้วเสียงหมดแล้วอัดคลิปอีกแล้วตอนดึกไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย